บทนี้ก็จะเป็นบทที่7นะครับบทที่7ก็จะเป็นเรื่อง Hardware Development นะครับในส่วนของการออกแบบเนี่ย มันจะต้องมีส่วนของว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะใช้สื่อสารแล้วก็ควบคุมได้มันจะต้องมีการเขียนโปรแกรมเข้าไปในอุปกรณ์ซึ่งเราก็จะต้องซื้อตัว development board เนี่ยมาทดลองก่อนบน development board มันก็จะมีอะไรอยู่ครับมันจะมีส่วนของชิป CPU ในส่วนของวงจรต่างๆนะครับซึ่งเราถามว่าถ้าคนไม่มีความรู้เลยเราอยากพัฒนาตัวฮาร์ดแวร์ที่จะให้เชื่อมต่อกันกับพวกเซนเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเขาสามารถที่จะไปศึกษาก่อนว่าในบอร์ดเนี้ยเขาต้องการทำอะไรบ้างถ้าดูอย่างในภาพรูปนี้เป็นพวกเครื่องเสียง Wi-Fi นะครับเครื่องเสียง Wi-Fi ที่ตอนนี้เขาฮิตกันก็คือลำโพงบลูทูธอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นพวกสมาร์ททีวีที่ตอนนี้เขาฮิตกันหรือแม้กระทั่งภาพล่างก็จะเป็นตู้เย็นที่มีระบบ Internet of Things ถามว่า3สิ่งนี้เอามารวมกันได้ไหมรวมกันได้ครับอาจจะบอกรู้เลยว่าตอนนี้ในตู้เย็นเนี่ยมีสิ่งของที่เราแช่อยู่คืออะไรบ้างให้มันแสดงภาพออกมาที่หน้าจอแล้วก็แสดงเสียงออกจากลำโพงนะครับเราก็ทำอะไรกับ Internet of Things ในตัวนี้ได้บ้างอย่างเช่นตอนนี้มันบอกว่าในตู้เย็นไม่มีน้ำเหลืออยู่เลยวิธีคือต้องทำไงเราอาจจะประยุกต์ใช้ว่าลองสั่งน้ำนะครับจากเทสโก้โลตัสหรือจากเซเว่นให้มาส่งบ้านแล้วถามว่าตัดเงินจากไหนก็ตัดจากบัญชีเราโดยที่พวก Internet of Things เนี่ยจะคอยทำงานแทนเราเลยซึ่งถ้าเราตั้งกลไกไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนอาจจะดูในเรื่องของไซไฟเยอะว่าพวกหุ่นยนต์หรือพวกเครื่องจักรเนี่ยมันครองโลกแทนคนเพราะว่าคนให้อำนาจมันเยอะไปอย่างเช่นมีรถถังหรือหุ่นยนต์มาคอยทำลายล้างคนซึ่งตรงนั้นมันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่พัฒนามันเนี่ยมีพวกระบบการป้องกันไว้หรือเปล่านะครับ ในภาพนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดตัวแพลตฟอร์มนะครับของ ARM เขาก็จะเป็นตัวยี่ห้อ STM32 นะฮะจริงๆไม่เรียกว่ายี่ห้อมากกว่าไม่ได้เรียกว่ายี่ห้อหรอกครับอาจจะเรียกเป็นรุ่นมากกว่าอาจจะเป็นยี่ห้อประเภทชิป STM32 ในตัวนี้ก็จะเป็นชิปที่มีคุณภาพสูงสังเกตดูว่าภายในรถยนต์หรือภายในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระดับเกรดสูงเนี่ยเขาก็จะใช้ตระกูลนี้นะครับในการที่จะพัฒนาระบบใส่ลงในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเขานะครับในรูปนี้ก็จะเป็นรูปบอร์ดหลายๆบอร์ดที่นิยมใช้ STM32 นะครับอย่างอันแรกเลยก็จะเป็นบอร์ดสีขาวเนี่ยเรียกว่า Nucleo ก็จะเป็นตัวโปรโตไทป์นะครับที่จะพัฒนาแบบรุ่นแบบธรรมดาเลยต่อมาก็จะเป็นรุ่นพวก Discovery อย่างเช่นเขาจะมีบอร์ดพวก LoRa หรืออะไรอย่างนี้นะครับต่อมาเป็น Evolution Board ก็จะเป็นบอร์ดแบบฟีเจอร์จัดเต็มเลยแทบจะเป็นคอมพิวเตอร์แล้วต่อคีย์บอร์ดหน่อยก็ใช่เลยนะครับบอร์ดพวกนี้ก็จะใช้ในการที่จะทดลองก่อนที่จะไปสร้างต้นแบบอะไรสักตัวหนึ่งนะฮะอีกต่อมาก็จะเป็น STM32 Nucleo ตัว Expansion Board คำว่า expansion เนี่ยความหมายก็คือเหมือนกับเป็นส่วนเสริม
เราสังเกตจะเห็นภาพตัวสีฟ้าที่อยู่ข้างบนเบาะสีขาวนะครับตัวนี้ถ้าเป็นพวก Arduino เขาอาจจะเรียกเป็นตัวชิลนะครับอย่างเช่นมันจะมีตัวพวกชิลเซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นเขาก็จะไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องมาต่อวงจรก็เพียงแค่เสียบลงไปก็คือสามารถที่จะเขียนโปรแกรมแล้วก็วัดค่าเซนเซอร์ได้เลยไม่ต้องทำการต่อวงจรแล้วค่อยเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับในตัวสุดท้ายนี่มันคือตัวบอร์ดในรูปแบบของแพลตฟอร์มอื่นอย่างในภาพนี้เป็นแพลตฟอร์มของ Arduino นะครับ STM32 สามารถที่จะพัฒนาแพลตฟอร์ม Arduino ได้มันก็จะเป็น Arduino รุ่น Arduino Duo นะครับก็คือใช้ตัวเป็น CPU ของ ARM นะครับหรือว่าจริงๆตัวนี้มันเขียนว่า Atmel แต่มันใช้สถาปัตยกรรมของ ARM นั่นเองครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Microchip นะครับ Microchip เนี่ยจะเป็นที่นิยมมากในการที่จะไปสร้าง PLC ในบทที่แล้วเราเรียนเรื่อง Smart Factory ใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของการที่จะคุมพวกทุกสิ่งทุกอย่างในโรงงานเขาก็จะนิยมใช้ส่วนของ Microchip เป็นชิปที่ดีมากแล้วก็มีราคาที่ไม่แพงนะฮะแล้วก็ตอนนี้Microchip ก็ได้ซื้อแพลตฟอร์ม Arduino ก็คือซื้อชิปของ AVR ไปแล้วนั่นก็หมายความว่า AVR ก็คือจะเขียนในแพลตฟอร์มของ Microchip ได้นะครับในภาพนี้ก็คือบอร์ดของเดี๋ยวขอย้อนกลับไปกินนี้ผมว่าผมพูดผิดแน่เลย ขอเริ่มใหม่นะอันนี้ในแพลตฟอร์มของ Microchip นะครับก็จะใช้ชิปของตระกูล PIC นะครับก็จะเรียกว่าตัวเนี้ยมันมีศักยภาพมากในการที่จะมาสร้างตัว PLC นะครับเขาจะมีราคาไม่แพงมากแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยคือยุคก่อน Arduino จะมาในหนังสือในท้องตลาดเนี่ยหรือว่าวารสารเกี่ยวกับด้านหุ่นยนต์ก็จะมีแต่เรื่องการสอนการเขียนโปรแกรมลงซอฟต์แวร์ที่เขียนลง PIC นะครับบอร์ดนี้ก็คือเป็น PIC นะครับก็เขาก็จะเป็นตัว Microchip นั่นเองเขาสามารถที่จะต่อวงจรสังเกตง่ายๆมันจะมีพินดำๆเอาไว้เสียบพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยแล้วก็ไปต่อเซนเซอร์หรือต่อกับตัวบัตตอนอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะทำการทดลองนะครับถามว่าบอร์ดพวกนี้ราคาแพงมากไหมก็แพงมากอยู่นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวฮิตมากเลยเขาคือ Arduino Platform นะครับที่ Arduino เป็นที่นิยมมากเพราะว่า1คือเขามีราคาไม่แพงนะฮะ2เขามีแพลตฟอร์มที่เป็นภาษา C ทำให้การเขียนเนี่ยมันง่ายมากแล้วประเด็นสำคัญที่ทำให้ Arduinoฮิตมากมายเลยก็คือเป็น Open Source เขาเลยแจกซอร์สโค้ดแจกไลบรารีเนี่ยฟรีคนก็เลยเอาไปนิยมทำใช้งานมากๆเลยนะฮะตัวผมเองก็เป็นคนสอนด้านนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คนพยายามที่จะหนีจากการที่จะเป็นการเขียนโปรแกรมธรรมดาเริ่มมาเขียนโปรแกรมลง IoT ก็ต้องมาหัดเริ่มจาก Arduino ซึ่ง Arduino เนี่ยจะใช้ภาษา C นะครับในการพัฒนาก็คือหลักการเขียนโปรแกรมก็จะเป็นเชิงวัตถุทำให้มันง่ายต่อการใช้แค่คอตัวอะไรฮะตัวไลบรารีที่เราแอดเข้ามาเราก็เริ่มใช้งานได้เลยข้อเสียของมันก็คือมันทำให้เราเหมือนไม่รู้ว่าหลักการทำงานจริงของไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยแท้จริงเป็นอย่างไรอย่างเช่นมันจะมีเรื่องการอินเตอร์ลัปหรือเรื่องการ watchdog timer
ซึ่งใน Arduino พวกนี้มันไม่ได้ลงลึกส่วนนี้มากนะครับถ้าคนไม่ได้สนใจทั้งที่ส่วนนี้เป็นส่วนที่จำเป็นมากในการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับในภาพนี้ก็จะเป็นส่วนของบอร์ด Arduino นะครับก็จะเป็นรูปบนซ้ายนะครับคือตัวนี้คือบอร์ด Arduino อย่างเดียวที่เหลือก็จะเป็นเซ็นเซอร์หมดเลยนะครับแต่ถามว่าเขามีวิธีให้มันทำงานหรือเรียนรู้ยังไงได้ก็มันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์อุณหภูมิอย่างเช่นเราเข้าไปประยุกต์งานได้อย่างเช่นมีเรื่องการวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วให้มอเตอร์เนี่ยทำการหมุนอย่างเช่นให้มันมอเตอร์เนี่ยทำงานถ้าอุณหภูมิมันถึงเท่านี้นึกง่ายๆอย่างเช่นการเปิดม่านเขาก็สามารถที่จะไปประยุกต์ต่อได้เลยว่าตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะให้รีบปิดม่านเลยมอเตอร์ก็เริ่มทำงานแล้วครับหรืออีกตัวหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์รับแสงถ้าแสงมันจ้าเกินเท่านี้มอเตอร์ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งเขาจะเรียกว่ารีเลย์หรือเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะเริ่มทำงานถ้าเกิดเซ็นเซอร์มันรับค่าแล้วก็มันเกิดเงื่อนไขอย่างเช่นถ้าอุณหภูมิมันเกิดถึง20เมื่ออุณหภูมิถึงเราต้องการเพิ่มความร้อนรีเลย์ก็อาจจะไปต่อวงจรให้ไฟฟ้าเนี่ยทำงานให้วงจรจ่ายความร้อนเนี่ยทำงานนะครับในส่วนของพวกฮีตเตอร์ที่ต่างประเทศเนี่ยก็คือเขาจะใช้พวกงานลักษณะอย่างเงี้ยฮะในส่วนของสมาร์ทโฮมเนาะอันนี้ในภาพขวาเขาเรียกว่าเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวของ Arduino เหมือนกันแต่จะมีพวกตารางอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยเขาเรียกว่าเป็นขาของเขาหรือว่าพินนะครับในขาพวกนี้ทำไมเขาถึงต้องศึกษาว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเพราะว่าในบางขาเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อวงจรในการต่อเซ็นเซอร์นะครับอย่างเช่นเราจะเรียกเขาว่าวงจร I2C มันจะต้องต่อวงจรก็คือ SDA กับ SCL นะครับซึ่งเขาจะมีขาชี้ให้ดูว่าเขาจะต้องต่อขานี้นะแล้วก็ต้องมีใจไฟขอโทษครับช่วยแก้ด้วยแล้วก็เขาจะมีไฟสำหรับไฟเลี้ยงให้กับเซ็นเซอร์ซึ่งอยู่บนบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เลยนะครับก็อย่างเช่นไฟ VCC นะครับเขาก็จะจ่ายมันก็จะมี2ขนาดจะมี5โวลต์กับ 3.3 โวลต์นะครับต่อมาก็จะเป็นค่ายของ Express East นะครับส่วนนี้เขาก็จะผลิตบอร์ดหนึ่งที่มันจะเป็นบอร์ดลักษณะเป็น Wi-Fi นะครับในบอร์ดตัวนี้มันกำเนิดคือเขาต้องการให้มันเป็นตัว Wi-Fi Modular แต่ปัจจุบันคนเอามาพัฒนาต่อให้กลายเป็น Arduino นะครับเขาก็เลยนิยมมาเขียนโปรแกรมลงในตัวนี้ Arduino ลงใน ESP8266 นะครับในภาพนี้สังเกตดูจะมีด้านบนขวานะครับจะเป็นบอร์ดเล็กๆตัวนี้ก็คือตัวรุ่นแรกๆเลยของ ESP8266 ต่อมาเขาก็เริ่มพัฒนาเป็นบอร์ดใหญ่ข้างล่างเขาจะตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นโหนด MCU นะครับเขาก็จะใช้ตัว ESP เหมือนกันเนี่ยแหละแต่เขาจะเป็นการขยายขึ้นWi-Fi ให้มันดีขึ้นแล้วก็มีขาต่อแยกให้แล้วก็จะมีวงสมัยผมหัดตัวนี้ใหม่ๆหัดไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยครับปรากฏว่าหัดทำแล้วมันไหม้ตลอดเลยเพราะว่าตัวไฟ3โวลต์กับ5โวลต์เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันถ้าเสียบผิดเสียบถูกเนี่ยวงจรก็จะไหม้แล้วก็พังนะครับตัวนั้นราคาซื้อกันประมาณ300 กว่าบาทถามว่า Wi-Fi ในยุคนั้นก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งตอนนั้น Wi-Fi ที่จะต่อไมโครคอนโทรลเลอร์ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทพอมาเจอตัว Wi-Fi ตัวนี้คนก็นิยมมาเล่นตัวนี้กันหมดเลย
ก็คือพูดง่ายๆเป็นเหมือนกระแสนิยมเลยแล้วก็มีการเขียนซอสโค้ดมากมายในตอนแรกนิยมเขียนใช้ภาษา LUA นะครับหรือเรียกว่า Lua ต่อมาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษา Arduino IDE ที่เป็นภาษา C นะครับทำให้คนยิ่งนิยมกันมากขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นบอร์ดรุ่นใหม่ก็คือเป็นบอร์ด ESP32 นะครับ ESP32 มีจุดเด่นมากกว่าตัว ESP8266 ก็คือเขาเป็น CPU ที่มีบลูทูธด้วยครับแล้วก็เขาจะมีคอเนี่ยมากกว่า ESP8266 ซึ่งมันประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีพอร์ตของอนาล็อกเนี่ยเยอะขึ้นจากภาพนี้ผมกำลังชูตัวมันชื่อ M5 Stack มันจะมีหน้าจอดิสเพย์อยู่บนจอเลยนะครับแล้วมันก็จะมี ESP8266 เนี่ยพูดผิดครับ ESP32 เนี่ยอยู่ในตัวมันเลยซึ่งทำให้พัฒนาง่ายขึ้นนะครับต่อมาบอร์ดนี้มันคือ Embedded Linux นะครับก็ชื่อ Raspberry Pi ตัว Raspberry Pi ก็พูดง่ายมันคือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยครับสามารถที่จะต่อออกจอได้เลยแล้วก็สามารถที่จะเห็นในภาพเล็กๆมันจะมีจอยสติ๊กเกมเขานิยมเอามาสร้างเป็นพวกเครื่องเกมคอนโซลกันนะครับหรือว่าจะไปใช้งานพวกทดลองอื่นๆแต่ส่วนมากที่นิยมกันก็คือเอาไปสร้างเป็นเกตเวย์นะครับจากภาพนี้นะครับถ้าภาพด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการต่อออกจอพูดง่ายเลยก็คือเหมือนกับว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับทั้งที่มันไม่มีอะไรครับไม่มี CPU ไม่มีตัวแรมไม่มีอะไรอย่างนี้จริงๆมันถูกรวมไว้ในบอร์ดหมดแล้วนะครับมันมีหมดแล้วไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับในภาพนี้มันก็จะใช้ Raspbian นะครับก็คือเป็น Linux ตัวหนึ่งที่จะใช้ในการรันตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับในภาพขวาก็คือเขาเอามาใช้ในส่วนของการสังเกตดูมันจะมีขาเล็กๆซี่ๆมันจะเหมือน Arduino บอร์ด Arduino แต่มันต่างกันตรงอะไร Arduino มันจะไม่ใช่บอร์ดเข็มตัวผู้ Arduino จะเป็นบอร์ดเข็มตัวเมียแต่ส่วน Raspberry Pi จะเป็นเข็มตัวผู้แล้วก็เราสามารถที่จะต่อวงจรได้แบบตัว Arduino เลยนะครับในภาพนี้เขามาต่อวงจรเป็นเหมือนไฟจราจรเลยครับสามารถเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นตัวภาษา C ภาษา Java หรือแม้แต่ Node.js เขาสามารถที่จะไปพัฒนาต่อได้โปรเจกต์ที่ผมเคยทำก็คือใช้ตัว Raspberry Pi เนี่ยในการที่จะต่อคิวก็คือปกติต้องใช้ไมโครคอมพิวเตอร์แต่ผมใช้แค่บอร์ดตัวนี้กินไฟ5โวลต์3แอมป์ก็ทำงานได้แล้วดีกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์แบบเครื่องใหญ่ๆที่จะต้องมาเปิดรันสแตนด์บายอะไรเงี้ยนะครับราคาบอร์ดนี้ก็ไม่แพงด้วยราคาประมาณ 1,700 ล่าสุดก็ออกมาเป็นรุ่น A3 และเป็น Raspberry Pi 3 นะครับเป็นรุ่น A บวกในสรุปนะครับก็นักพัฒนาด้าน IoT เนี่ยต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ากับอิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ต้องทำการทดลองก่อนทดลองเสร็จเราก็จะทำการไปออกแบบ PCB เมื่อมีการผลิตจริงอย่างเช่นบอร์ดพวก STM ตะกี้เนี้ยตอนบอร์ดพวกตอนซื้อมาจำได้ราคาประมาณรวมทั้งหมดรวมเซนเซอร์รวม expansion board ประมาณ 4-5 พันแต่พอเราไปเขียน PCB ใหม่เราอาจจะต้องการตัวเซนเซอร์แล้วก็ตัว CPU ราคาก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ600 บาทเมื่อผลิตจำนวนประมาณ
1,000 ชิ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นหมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องซื้อ 5,000 บาทเนี้ยทั้ง1,000 อันแต่ว่าผมจะเอาไปผลิตเป็น PCB เนี่ยในราคา600ซึ่งมันจะลดต้นทุนลงมากเลยนะครับก็ขอจบการบรรยายบทนี้เท่านี้ครับผม